กดตรงนี้คือถอยหลังนะคะค่ะถอยหลังตรงนี้เดินหน้านะคะโอเคค่ะตอนนี้นะคะเราทำไมคะเราทำการเช่ารถกอล์ฟค่ะขับเองสู้ไหมคะแบบเต็มนะคะเสร็จแล้วมาจอดตรงนี้โอเคค่ะเรียนไปโอเคสบายเดินหน้าโกเหมือนเดิมใช่ไหมคะโกเหมือนเดิมค่ะแล้วก็ต้องเดี๋ยวโกเลยนะคะกดปุ่มหรือยังโอเคแม่หันมาคนใหม่นะคะน่ากลัวมากค่ะทุกคนลงหมดแล้ว ทุกคนลงแล้วค่ะยายกับตาก็อยากลงนะคะแต่ลงไม่ไหวค่ะให้ดูทางสิกลัวเหยียบเลยนะต้องเหยียบให้มีเลยนะบ๊ายบายหน่อยเก่งจังกลัวหรือเปล่ามาหาเต่าก่อนเร็วเต่าไม่กินแตงโมโอเคปูแพะหน้าโรงเรียนแม่เต็มหมดเลยแม่มันเรียกแม่มันเต้นย่อด้วยเนี่ยมันจะจิกเราไหมอะแม่ตันมาเลยตามมาอยู่ใกล้ๆเร็วๆทันเขารออยู่เปิดเพลงเบาๆเลยขับรถไปตามเส้นทางที่ใจฝันใฝ่วิ่งมาแล้วร้อนผ่อนคลายไปตามสายลมมาแดงกับมาขาวเก็บความสุขเล็กๆจากธรรมชาติคาในตอนที่รถแล่นผ่านปล่อยวางความวุ่นวายที่ผ่านมาปล่อยให้แดดยามเช้าทอดมาตาที่ผ่านเข้ามาเธอตรงหน้าตา